สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอตุ้ย DIY สโลแกนซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยกันช่างวันนี้ผมก็ดัดแปลงหูฟังให้มันสั้นลงแล้วก็จะนำมาเสียบกับหูฟังและตัวรับสัญญาณบลูทูธจาก Lazada นี่ก็เสียบแล้วครับแล้วเราก็มาเชื่อมต่อบลูทูธนี่ครับกดค้างเชื่อมต่อแล้วครับเราก็สามารถเอาไว้เหน็บคอเหน็บเสื้อวิ่งออกกำลังกายเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายแล้วครับก็เล่นเพลงต้องเลือกเป็นซาวด์นะครับถ้าเป็นเพลงอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้ตอนนี้เสียงก็อยู่ในหูฟังแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาหูฟังจ่อกับรูไมค์โทรศัพท์นะครับดูซิว่าจะมีเสียงไหมครับก็ประมาณนี้แล้วครับตอนนี้ก็รับสัญญาณอยู่ไฟก็จะกระพริบสีฟ้าเล่นเพลงหูฟังก็ทำให้สั้นลงเพื่อสะดวกสบายเวลาเราติดตัวไปไหนมาไหนหรือว่าวิ่งออกกำลังกายสะดวกสบายครับแนะนำนะครับตัวรับสัญญาณบลูทูธจาก Lazada ดีมากครับตัวนี้เป็นสายเสียบ AUX เสียบเข้าตัวชาร์จก็เป็นที่ชาร์จไมโคร USB ชาร์จไฟ5โวลต์ครับสะดวกสบายครับฝากด้วยครับคลิปวิดีโอตุ้ย DIY โปรแกรมซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยการช่างครับ